ดโง่ๆยังไงก็สวยเอางี้ดีกว่าสีนี้ก็สวยถ่ายได้ไหมสวยมากคือแบบมาดูกันว่าเจอน้องลงมากี่ตัวนะคะทุกคนถึงกันแล้วนะคะที่มอลดีฟนะคะก็วันนี้นะคะจะพาไปดูตัวเปิดใหม่เลยนะคะวิลิกันดูนะคะที่ของคราวแอนด์จำปานะคะตอนนี้เราอยู่ที่เช็คอินเคาน์เตอร์ B9 นะคะก็จะมีแท็บเล็ตแบบนี้ให้เราดูนะคะให้พาสปอร์ตนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราจะพาไปดูไฮไลท์มันรีโนเวทเสร็จแล้วนะคะทุกคนอลังการมากๆเดี๋ยวขอตัวไปเช็คอินก่อนขึ้นซีเพนนะคะเดี๋ยวเจอกันที่วิลิกันดูค่ะบ๊ายบายทุกคนวิลิกันดูสวยมากก็กรีดเป็นโทนที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าห้องมันรีโนเวทอะไรยังไงคือตอนนี้ข้างหน้าถิงนี่คือกรีดร้องมากอะทุกคนใครยังไม่ได้กดติดตามให้เดี๋ยวนี้เลยเพราะว่าอันนี้จะเป็น Exclusive Review มากๆนะคะของที่วิลิกันดูนะคะขอบอกว่าใหม่ดีราคาดีนะคะแล้วก็โปรดีๆนะคะจาก Maldip Expert มาให้คุณแน่นอนค่ะตามกันเลยวิลิกันดูนะคะข้างหลังของถิงตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นรีเซพชันใหม่นะทุกคนมันยิ่งใหญ่อลังการแบบเปลี่ยนโฉมหน้าไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาพูดได้เต็มปากเต็มคำนะคะว่าเป็น5 ดาวเต็มที่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุกห้องเลยนะทุกคนวอเตอร์สปอร์ตยังเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ไทป์ที่มันเพิ่มขึ้นมาห้องอาหารนะคะแล้วก็ซิกเนเจอร์บาร์นะคะต่างๆนะคะเดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะMemorial Wall นะคะก็จะเป็น roof ของแบบตั้งแต่ 1984 นะคะ The Building ก็คือทุกอย่างนะคะก็จะเป็น decoration ของที่นี่นี่นะคะตรงนี้เป็นทางเดินหลัง reception นะทุกคนก็คืออย่างที่เห็นนะคะทางขวามือถึงก็จะเป็นบูติกช็อปนะคะซึ่งไอเทมน่ารักมากอะทุกคนแล้วก็ทางนี้นะคะก็เปลี่ยนโฉมหน้าแบบจำไม่ได้เลยนะคะก็คือ signature restaurant ของที่นี่นะคะก็จะเป็นพวก seafood grill ต่างๆนะคะไม่อยู่ใน all inclusive นะแต่ขอบอกว่า lobster ที่นี่คือดีมากๆทุกคนถ้ายอมเสียตังค์ก็คิดว่าคุ้มนะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยเดี๋ยวเราไปดูบูติกช็อปกันค่ะตามมามันดีมากตรงที่มันมีแอร์อีกแล้วนะคะก็คือใหญ่โตมากเลยนะแต่ว่าเรามาดูเซกชันฝั่งนี้กันก่อนนะคะก็จะมีพวกจิวเวลรี่นะคะของฝากอันนี้เป็นปกติอยู่เลยนะคะไอเทมที่ใครอยากจับจ่ายใช้สอยก็มาได้แต่ว่าไฮไลท์ของที่วิลิกันดูก็คือเขาจะมีพวกไอเทมที่เป็นวิลิกันดูของเขานะคะก็จะมีตั้งแต่บาร์โรบนะคะแล้วก็มีพวกแบบของแบบซูเวเนียหรือว่าของที่ขาดเนี่ยก็สามารถมาจับจ่ายหรือว่าซื้อที่นี่ได้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกมอลดิฟเนี่ยมันกลายเป็นอีโคเป็น 100% แล้วนะคะเขาก็จะขายพวกแบบบอทเทิลแบบนี้นะคะหรือว่าแบบแทมโบให้เราซื้อไปใส่เบียร์ได้น่ารักนะวิลิกันดูโลโก้สวยต้องโปรโมทด้วยแล้วก็มีเสื้อนะคะมีของฝากแล้วก็ที่เป็นซิกเนเจอร์ของวิลิกันดูเนี่ยก็คือช็อปเทเลอร์เมดทุกคนเขาก็ยังมีช็อปที่เอาไว้คอยตัดเสื้อตัดเดรสนะคะเพราะว่าฝรั่งที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่อยู่เขาจะมาอยู่ลองสเตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะชอบแบบอยากจะตัดเดรสไปงานไปนู่นไปดินเนอร์กับแฟนนะคะก็สามารถมาที่เทเลอร์ฝั่งนี้ได้ค่ะอีกฝั่งนึงก็จะเป็นของเหมือนกันนะคะแล้วก็มีโฟโต้ช็อปตามมาเลยค่ะซันแทนออยล์อะไรต่างๆนะคะแต่ว่าไอเทมนะคะทุกคนที่เป็นไอเทมมอดิเวียนโลโก้นะคะชื่อมูล่านะคะเนี่ยก็เหมือนเราพรีเซนเตอร์ให้เขาเลยนะ ก็คือใช้ดีนะเป็นของแบบโลโก้มอดิเวียนนะก็แนะนำก็จะมีพวกของกระจุกกระจิกของน้องนะคะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยเหมือนเดิมวิลิกันดูก็จะมีตัวซิกเนเจอร์อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบสวิมมิ่งสูทต่างๆนะคะก็มาซื้อไปเป็นของฝากอะไรได้น่ารักมากเลยชอบอันนี้มากเลยอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับวิลิกันดูมันน่ารักอันนี้แจกผู้โชคดีวนมานะคะทางนี้ก็จะเป็นโฟโต้ช็อปนะคะหรือว่าโฟโต้สตูดิโอที่ปกติแล้วค่ะเขาจะให้แขกแล้วแต่โปรโมชั่นนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะให้15 นาทีแรกนะคะก็เป็น complimentary ก็จะมีการตากล้องเดินตามเราแบบนี้นะคะก็สามารถมาแจ้งชื่อห้องได้แล้วก็มาขอตัวเบเนฟิตตรงนี้ได้นะคะก็จะเป็นโฟโต้ช็อปแบบนี้ค่ะส่วนใครอยากได้โดนช็อตที่นี่มีครบนะก็เสียตังค์กันไปนะคะแล้วแต่แพ็กเกจทุกคนข้างหลังของถิงตรงนี้นะคะก็คือ 2D bar นะคะก็คือเปลี่ยนโฉมหน้าโลโก้ไปนิดนึงนะคะแต่ว่าเลเยอร์ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะคะตรงเนี้ยจะเป็นส่วนที่เขาเก็บเอาไว้เหมือนถ้าใครเคยมาวิลิกันดูก็คือเหมือนเดิมเลยทุกคน exactly นะคะเดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นบาร์ที่ไม่ได้เรียกว่าเป็น24 ชั่วโมงแล้วกันแต่ว่าก็เป็น last guest นะคะถ้า
แขกอยู่จนถึงสักตีหนึ่งตีสองเนี่ยก็เขาก็จะเสิร์ฟอยู่ดีนะคะนี่เข้ามาเหมือนเดิมเวลิกันดู all inclusive นะคะปังมากนะคะตามมาเลยนี่ค่ะซูชิบาร์นะคะยังหน้าตาเหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่ว่าเรามาดูเมนูกันดีกว่านะคะที่เป็นไฮไลท์นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวเมนู all inclusive ของที่วิลิกันดูให้ดูระหว่างรออาหารมานะคะก็เหมือนเดิมนะคะตัวเบเวอร์เลจเมนูเนี่ยจะเป็นแบบไฮโซมากนะคะก็คือดริงทุกอย่างเนี่ยค่อนข้าง all inclusive แล้วแหละมันจะมีบางไอเทมที่มันจะมีดอกดาวทุกคนมันจะเห็นในคลิปทุกคนนะมันจะเป็นดอกดาวแบบเนี้ยก็คืออันเนี้ยชาร์จนะคะคือเสียตังค์เขาจะเขียนราคาไว้อยู่แต่ถ้าอันไหนไม่มีดอกดาวก็คือ all inclusive หมดเลยแบบเต็มมากเวอร์นะคะแล้วก็นี่ตัวที่เป็นไฮไลท์ของที่ตัวเวลิกันดูนะคะก็คือสแน็คเมนูทุกคนสแน็คเมนูนะคะก็จะมีพิซซ่าเบอร์เกอร์สลัดใดๆนะคะทุกอย่างแบบว่าฟิชแอนด์ชิพนะคะนี่คุ้มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรารออาหารกันนะคะแล้วมาดูกันว่ามีอะไรน่าทานบ้างเดี๋ยวจะสั่งทุกอย่างเลยนะควรอาหารมาแล้วนะคะก็อย่างที่บอกว่าที่เนี่ย all inclusive คือจัดเต็มจัดแน่นมากนะคะอย่างเนี้ยพิซซ่าก็คือแบบน่าทานมากอ่ะแล้วก็มีแบบพวกสลัดต่างๆนะคะกรีนสลัดแมงโก้ด้วยนะคะมีแมงโก้สลัดด้วยเบอร์เกอร์เราก็สั่งเป็นมีเดียมก็คือหน้าตาแบบผ่านทุกอย่างแล้วพอชั่นคือดีมากสมกับความเป็นวิลิกันดูที่เรารักมากมากๆนะคะก็เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องกันนะคะติดตามกันนะคะบ๊ายบายสีน้ำจะสวยขนาดนี้ไม่ถ่ายได้ไงที่เพิ่มขึ้นมาของวิลิกันดูที่ทูดี้บาร์นะคะก็คือเกมรูมทุกคนเมื่อก่อนไม่มีนะถ้าฝนตกเราก็จะแบบเงี่ยวนิดนึงนะคะตอนนี้นะคะมีแล้วเขาย้ายจากข้างตรงข้ามรีเซพชันมาก็จะมีแอร์ข้อดีคือมีแอร์ถ้าใครกลัวร้อนก็คือหลบมาเล่นได้นะคะมีแบบดัชเกมนะแล้วก็ที่เห็นข้างหลังของหนูตรงนี้ก็คือเป็นปิงปองนะคะก็คือมีการตีกรอบให้ข้อดีคือไม่ต้องวิ่งเก็บลูกทุกคนดีมากแล้วก็มีตัวขุยอันนี้เก่ามากอะไม่เคยเล่นเขาเรียกเลยนะใครเล่นเป็นมั่งอันนี้เป็นแบบถลายไปนะคะแล้วก็ต้องโรยเกลือนะคะแบบนี้แล้วก็ถลายไปแล้วก็เหมือนเดิมบอลนะคะมีโต๊ะพูลนะคะก็คือทุกอย่างใหม่หมดอะทุกคนแบบมันดีตรงมีแอร์เนี่ยแหละดีมากทุกคนที่วิลิกันดูแห่งนี้นะคะก็คือปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยจะมีtransfer แบบเดียวนะคะก็คือ sea plane นะคะแต่ว่าตอนนี้เขาเพิ่มอีกอันนึงขึ้นมานะคะก็คือตัว speed boat ทุกคนจากมาเล่ค่ะนั่ง speed boat มาประมาณ1ชั่วโมงนะคะในวันที่อากาศดีๆแบบนี้นะทุกคนคือน้ำนิ่งแบบนี้เนี่ยจะทำไมคะก็คือจะสมูทมากเลยนะทุกคนแต่ว่าถ้าวันไหนที่มันบัมปี้เนี่ยเขาก็จะสวอปไปเป็นซีเพนทันทีนะคะก็อันนี้มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเราไม่สามารถเลือกได้หรือว่าแจ้งล่วงหน้าได้นะคะเพราะว่ามอลดิฟเนี่ยอากาศเปลี่ยนทุกๆครึ่งชั่วโมงเลยนะคะทีนี้ถ้าใครสนใจอยากจะนั่งซีเพนจริงๆอ่ะก็มันสบายอยู่แล้วเพราะว่าซีเพนมันจองได้เลยส่วนสปีดโบ๊ทเนี่ยค่ะแนะนำให้จองมาในหน้าไฮอย่างตอนนี้คือพฤศจิกายนนะคะก็คือน้ำนิ่งมากเห็นปลาแบบนี้เลยนะคะก็อันเนี้ยก็คือสมูทเขาก็จะจัดสปีดโบ๊ทให้อย่างวันนี้ถึงก็จะกลับสปีดโบ๊ทเหมือนกันเพราะว่า1ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ต้องมานั่งรอแบบซีเพนเช็คอินเช็คเอาท์อีกรอบหนึ่งก็คือเหมือนเราลงรถไฟอะค่ะก็คือถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่เราก็ไปได้เลยคนครบเมื่อไหร่เราก็ออกได้เลยถ้าเป็นซีเพนเนี่ยมันต้องรอนู่นรอนี่รอบอนู่นรอเคลียร์น่านฟ้ารออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากนิดนึงค่ะแค่นั้นเลยทุกคนตอนนี้นะคะก็ตกเย็นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูดินเนอร์นะคะที่ห้องอาหารโดนเวลลี่เหมือนเดิมนะคะก็จะเป็นบุฟเฟ่เมนบุฟเฟ่ของที่เวลิกันดูนะคะตามมาเลยค่ะบรรยากาศดีมากเลยมันสวยขนาดนี้โรแมนติกขอเริ่มต้นด้วยตรงสลัดนะคะทุกคนเพราะว่าเราสวยๆนะก็ต้องกินสลัดก่อนนะคะก็มาทางมันก็จะมีผักสลัดมีล็อกเก็ตอะไรเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะมาเป็นแบบที่เป็นมิกซ์สลัดแล้วนะคะอย่างวันนี้มีเป็นแบบยำวุ้นเส้นนะเป็นกราสนูโดนะคะแล้วก็มีตัวคินัวมีทูน่าทาตากิด้วยนะคะทุกคนน่าทานมากเลยทูน่าทาตากิเป็นยำทูน่านะคะแบบนี้นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชีสนะคะก็จะมีหมดเลยมีบรีชีสนะคะมีบลูชีสนะคะมีชีสต่างๆเนอะเหมือนเมื่อเช้านู้นเราพาไปดูแล้วแล้วก็ถัดมาทุกคนเป็นซีฟู้ดนะคะจะเป็นโคคัตนะคะก็คือมีมัสโซนะคะมีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งนี่น่าทานมากเลยตัวใหญ่มากแล้วก็มีแซลมอนนะคะและอย่างที่บอกวันนี้ธีมนะคะเป็นฟิชเชอร์แมนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีปลาสดนะคะมีแต่ปลาเก๋ามีปลากระพงนะคะอยู่ตรงนี้นะคะตามมาดูได้เลยค่ะนี่นะคะทุกคนก็คือไฮไลท์นะคะก็เป็น Fish of the Day นะคะมีแซลมอนมีทูน่านะคะมีปลากระพงมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็ที่สำคัญมีออยสเตอร์ด้วย
แบบสดมากนะคะก็พาสต้าสเตชันนะคะก็เชฟทำได้อเดนเต้มากๆทุกคนแบบอร่อยมากค่ะชอบมากๆเลยแต่ไฮไลท์จริงๆของวิลิกันดูนอกจากจะเป็นพวกรีฟิสแบบสดๆแบบนี้แล้วนะคะก็คือพวกเนื้อต่างๆนะคะแล้วก็เป็นแบบพวกคุกกี้สเตชันที่เขาทำไว้ให้เราแล้วมันก็จะมีเนื้อมีแลมมีอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะค่ะวันนี้เป็นอะไรซุปเอ็กดรอปนะคะเป็นไข่นะคะเป็นซุปชิคเก้นเหมือนเมื่อวานทำแล้วหรือเปล่านะมันก็จะเป็นซุปไก่ค่ะถ้าใครไม่สบายก็อันเนี้ยช่วยได้นะคะก็จะเป็นอารมณ์แบบต้มเหมือนต้มยำนะคะบีบมะนาวหน่อยอาจจะใช่นี่เป็นผัดผักนะคะหอมชัดไทยชิคเก้นกรีนเคอร์รี่ทุกคนแกงเขียวหวานไก่ผัดผักธรรมดาค่ะเฉยๆนี่เฉยๆซีฟู้ดไฟไรซ์ข้าวผัดซีฟู้ดหน้าตาไทยมากใช่ถูกต้องนะคะนี่ไงบอกแล้วทุกคนว่ามันจะต้องมีของแบบนี้น้ำลายไหลเลยไม่อันนี้เป็น roasted beef อันนี้เป็นแลมก่อนนะแล้วข้างบนก็จะเป็น beef นะคะก็คือเลือกได้ว่าถ้าใครไม่ทานเนื้อก็ทานแลมก็ได้นะคะน่าทานมากๆเลยข้าวหอมมะลิอยากขึ้นน้ำตาไหลนะคะปกติที่มอลดีฟเนี่ยจะเป็นข้าวบาสมาติกนะคะอันนี้เป็นข้าวหอมมะลิจริงๆก็คือดีเป็นอันนี้เป็นวอล์กแลมนะคะอันนี้เป็นแลมทุกคนน่าทานมากๆเลยนี่จะเป็นมอลดีเวียนสไตล์แล้วมันก็จะเป็นแบบปลาแล้วก็เป็นเครื่องแกงเครื่องเทศของมอลดีเวียนนะคะอันนี้ก็ดาวเคอรี่ปกติแล้วก็มีสตีมไรซ์ที่อย่างที่บอกก็เป็นถัดไปนะคะก็จะเป็นข้าวบาสมาติกแล้วจะเป็นข้าวแขกโอ้เชฟเปิดให้เชฟรู้ว่าก็คือเป็นแบบอันนี้ก็เป็นอะไรนะจัปาตี้ปกติเนาะหรือว่าเป็นนานเนาะเป็นนานแล้วก็เป็นฟิสติก้าmy favorite ของโปรดเลยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกที่เป็นฟรีซีดนะคะเดี๋ยวไปดูอีกไฮไลท์หนึ่งของที่วิลิกันดูก็คือของหวานทุกคนในส่วนของขนมปังแล้วก็ของหวานนะคะก็ปกติเลยมันก็จะมีเบรดต่างๆให้เราเลือกนะคะมีดาร์กโรเบรดมีแบบแฮนด์โรนะคะมีทุกคนก็เลือกทานได้เลยแล้วกันนะมันเยอะมากพูดไม่ออกละเริ่มเหนื่อยวันนี้ก็จะมีขนมปังต่างๆแล้วก็ขาดไม่ได้ก็จะเป็นกลูเตนฟรีเบสนะคะก็คือถ้าใครแพ้แป้งที่นี่ก็มี selection ให้นะแล้วก็ถ้าบางคนอยากได้เมนูแปลกๆก็บอกเชฟได้เพราะว่าอาหารมันอาจจะไม่ได้แบบว่าทุกอย่างที่เราทานได้นะคะเพราะว่าคนแพ้กลูเตนเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนี่แล้วก็เป็นแอปเปิลคัมโบทุกคนหอมมากตากล้องบอกหอมมากนะคะแล้วก็อันนี้เป็นพวกแบบช็อกโกแลตท็อปปิ้งอะไรเงี้ยไอศครีมนะคะเพราะว่าที่นี่จะเป็นโฮมเมดไอศครีมที่ถึงชอบมากนะคะวันนี้มีสตรอเบอรี่แล้วก็แมงโก้ค่ะทุกคนแล้วก็มีวานิลาแต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือราสเบอร์รี่โซเบน่าทานมากๆมีคนแอบตักไปแล้วอ่ะดูดิแสดงว่ามันต้องดีมากแน่ๆเลยแล้วก็คือปกติชอบกินราสเบอร์รี่นะคะตักจากไอตัวเนี้ยไม่รู้ว่าคืออะไรมันเป็นเฟรกอะค่ะคล้ายๆเป็นกรอบๆอร่อยมากตายเลยตายแล้วน้ำหนักฉันจะขึ้นไหมก็คือมีโอเปร่าเค้กทุกคนแล้วก็มีเอสเปรสโซ่พานาคอตต้าน่าทานมากอ่ะมีแพชชั่นฟู้ดนะคะโอ้ยตายละตายดิฉันตายแน่นอนค่ะแอปเปิ้ลแล้วก็มีอะไรโอ้ยเยอะแยะสาคูมีสาคูแมงโก้หรออันนี้คืออะไรอ่ะเป็นกรีนทีแพชชั่นมูสนั่นเป็นตัวนี้อันนี้ก็น่าทานนะแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวานผลไม้ค่ะเพราะว่าผลไม้ที่แนะนำเข้ามานะคะก็จะมีครบแหละมีฝรั่งมีแพชชั่นฟรุตนะคะมีมะละกอมีเนี่ยเมลอนนะคะแล้วก็มีม่วงด้วยต่อมาทุกคนตอนนี้มันเป็นหน้าซีซั่นเดือนอันนี้มันพฤศจิกายนนะคะแต่ที่วิลิกันดูมีมังคุดซึ่งที่ฉันกินไปประมาณเกือบ2 โล 3 โลได้นะคะเมื่อคืนก็ดีมากๆส่วนถ้าเป็นเด็กนะคะก็จะมีฟองดูวันนี้เป็นไวท์ช็อกโกแลตนะคะแต่ว่าเมื่อวานเป็นช็อกโกแลตธรรมดาก็หมดแล้วนะคะเป็นการรีวิววิลิกันดูที่บอกแล้วว่าอาหารหลากหลายมากแล้วเปลี่ยนทุกธีมเปลี่ยนธีมไนท์ทุกคืนนะคะอย่างคืนนี้ก็จะเป็นฟิชเชอร์แมนนะคะก็เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนได้ละGood morning นะคะทุกคนนี่ค่ะก็คือตื่นเช้ามานะคะที่วิลิกันดูนะคะตรงนี้ข้างหลังของถิงก็คือจะเป็น Arrival Jetty นะคะแล้วก็มีโลโก้ไว้ถ่ายรูป Instagramable ขนาดนี้นะคะของที่วิลิกันดูแห่งนี้นะคะตรงเนี้ยจะเป็นแพลตฟอร์มที่ Arrival แล้วก็ Departure อยู่ตรงนี้นะคะอย่างที่เห็นตรงนี้มันจะเป็นห้องรับรองซึ่งข้อดีของวิลิกันดูค่ะทุกคนคือเขามีซีเพนแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ด็อกได้เลยในกรณีที่อากาศดีนะทุกคนถ้าอากาศไม่ดีเนี่ยเขาก็จะให้เราไปด็อกไกลๆนะคะแล้วก็นั่งสปีดโบ๊ทมาแต่ถามว่าสวยไหมก็สวยอยู่ดีแล้วก็มีตอนนี้เขาสร้างแพลตฟอร์มเขาเรียกสปีดโบ๊ทเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็เป็นไอแลนด์ที่สีน้ำสวยมากๆอ่ะทุกคนเพราะเวลาทุกคนลงมามันจะไม่ได้วิวนี้มันจะได้วิวนี้ค่ะ
แล้วดูสีน้ำตะโกนขนาดนี้ที่เห็นตรงนี้นะคะเป็นแบบรีฟทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวเราจะไปแบบสโนว์เกิลนะคะเอาคลิปมาให้ดูกันนะคะว่ามันดีแค่ไหนนะคะดีมากค่ะข้างหลังของหินตรงนี้นะคะก็จะเป็น reception นะคะที่เป็น 24/7 นะคะก็คือตรงนี้จะมีคน stand by อยู่ตลอดเวลานะคะก็ตรงนี้ข้างในจะมี library ด้วยนะคะถ้าเป็นเพราะว่าแขกที่นี่ปกติเวลาเขาเอาหนังสือมาเขาก็จะ swap กันนะคะก็เดี๋ยวมันจะแบบ full of book เลยนะคะตรงนี้จะเป็นแบบ landscape ใหม่นะแต่ที่เป็นไฮไลท์ทุกคนเป็นจุดถ่ายรูปแน่นอนเช็คอินแน่นอนก็คือวิลิกันดูวอลนะคะหรือว่า Memorial Wall ตรงนี้เนี่ยที่เห็นตรงนี้ข้างหลังของถิงนะคะจริงๆตรงกลางเนี่ยจะมีโลโก้วิลิกันดูนะแต่ยังไม่เสร็จทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นแมทเทียลต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นหินตั้งแต่1984ที่เขาเปิดเกาะนะคะเขาก็จะเอามาแปะเอาไว้ตรงเนี้ยเหมือนทำเป็นเดคอเรชั่นซี่ไม้ตรงนั้นก็คือตัวพิลล่าของวอเตอร์วิลล่าหรือว่าเสาของวอเตอร์วิลล่านะคะเขาก็เอามาเดคอเรทพวกขจังนะคะพวกใบจากพวกนี้ก็จะเป็นของเก่าหมดเลยนะคะก็ถือว่าเป็นแบบ1ไฮไลท์นะคะที่ทุกคนต้องมาเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวช็อปนะคะแล้วก็ห้องอาหารต่างๆค่ะตามมาเลยค่ะเข้ามาข้างในนี้นะคะก็คือตรงนี้ก็จะเป็นพวกเขาเรียกอะไรเป็นพวกซุปเปอร์ฟู้ดแล้วกันนะเป็นพวกเฟรกนะคะเป็นพวกอะไรพวกซีดต่างๆนะคะน่าทานมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้สายเฮลตี้กำลังอินนะแล้วก็คอนเฟกนะคะแน่นอนถ้ามีเด็กก็คือน้องได้ทานแน่นะคะก็เป็นพวกโคคัสกับชีสต่างๆแบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกเม็ดเจียต่างๆโยเกิร์ตก็คือมีหลายรสชาติแล้วก็มีจากทั่วโลกเลยนะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นแบบดูไบเยอรมันนะคะก็คือน่าทานมากอันนี้คือของใหม่นะคะของที่วิลิกันดูนะคะยังไม่เคยเจอนะคะก็จะมีโครสเพสเป็นฮันนี่ดูเมลอนนะคะอันนี้ก็น่าทานมากๆวอเตอร์เมลอนก็ดีสลัดที่นี่อิมพอร์ตมาจากเยอรมันนะคะทุกคนพูดหลายรอบแล้วนะมันจะมีความกรอบมีความคันชี่แบบ Amazing มากนะคะมาเราก็มาเป็นฝั่งผลไม้นะคะอันนี้ก็จะเป็นยืนพื้นอยู่แล้วตอนกลางคืนเขาก็จะเปลี่ยนเป็นพวกโซนอะไรของหวานนะคะก็ถ้าเป็นสายฟรุตเฮลตี้นะคะก็คือได้หมดเลยแบบนี้ส่วนใครสายของขาวก็เดี๋ยวตามมาค่ะโอ้ยดีมากเลยนี่คือเรามากันแบบเลี้ยวมากเลยทุกคนอีกไม่เห็นอาหารเลยอันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องแกงนะคะเป็นดิวเคอรี่ตอนเช้าอันนี้คนไทยน่าจะไม่ถนัดแต่ถ้าใครชอบข้าวร้อนๆเอาข้าวมาโปะเครื่องแกงอันนี้อร่อยอยู่นะอันนี้เป็นชิคเก้นเคอรี่ค่ะเป็นแกงไก่แล้วก็ vegetable egg and fried rice ข้าวผัดไข่เนี่ยเอาข้าวเนี่ยค่ะไปใส่กับแกงเมื่อกี้ที่ถิงบอกนะคะก็ใส่พริกนิดนึงได้เลยกริลโทเมโตอันนี้ก็ยืนพื้นอยู่แล้วนะคะโรตีปกติแฮชบราวน์ที่นี่ก็แฮชบราวน์น่าทานมากกรอบดีนะคะไปทุกคนอันเนี้ยเป็นมอดิเวียนคอนเนอร์ซึ่งถ้าใครมาแล้วชอบความเผ็ดนะคะได้กลิ่นก็เผ็ดแล้วว่ามอดิเวียนชิลลี่มันเผ็ดมากมันโอ๊ยแกได้กลิ่นก็น้ำลายสอมะนาวมีนะคะทำข้าวยำนะคะได้เลยเพราะว่าถิงพูดประมาณร้อยล้านรอบนะคะที่มาตุกรีวิวก็คือมาซูนี่ค่ะทุกคนมันเป็นน้ำลายไหลแล้วเบคอนซอสเซจที่นี่นะคะอย่างที่บอกทุกอย่างมันส่วนใหญ่จะเป็นนำเข้าจากเยอรมันยุโรปนะอันเนี้ยถ้าใครชอบใส่ไส้กรอกที่นี่ก็คือดีมากอันนี้ก็จะมีชิคเก้นซอสเซจเห็นไหมทุกคนหน้าตามันดูดีมากนะคะไม่เป็นไส้กรอกที่มีสกุลลุนชาติมากอันนี้เป็นบีฟนะคะบีฟซอสเซจแล้วก็เบคบีนอันนี้ปกติอยู่แล้วเบคบีนไม่มีอะไรแล้วก็ซาเตะมัชรูมนะคะนี่ก็ดูดีใช่แล้วก็วันนี้เป็นโอ๊ตมิลนะคะเป็นแบบข้าวต้มโอ๊ตแบบนี้ถ้าใครใส่เฮลตี้บอกแล้วที่นี่ได้เลยจบด้วย Egg Station นะคะ Egg Station เนี่ยสั่งได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Sunny Side Up Poached Egg นะคะหรือว่าจะเป็นไข่เจียวแต่ไข่เจียวที่เนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะก็เป็นไม่เหมือนบ้านเราเนาะแล้วก็มาในส่วนของวัฟเฟิลแพนเค้กต่างๆนะคะก็คือสามารถสั่งได้มีเอ็กเบเนดิตด้วยทุกคนเดี๋ยวมาลองกันดีกว่าถ้าใครชอบใส่ไปเอ็กเบเนดิตนะคะก็มาเมิร์จกันนะก็ดีมากถัดมานะคะก็จะเป็นโคเพสทุกคนอันเนี้ยคือถ้าไม่ใช่5 ดาวก็คือไม่มีแต่ว่าผลไม้นี่สดมากแล้วก็มีขิงขึงอะไรเงี้ยมะนาวก็คือให้เขาทำให้เราได้เลยนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่นี่เพสทรีดีมากทุกคนตามมาค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นselection ของแยมต่างๆนะคะก็จะมีทั้งโฮมเมดแยมแล้วก็มีแบบที่นำเข้าด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จะมีพวกแยมอย่างที่บอกแล้วก็ฮันนี่คอมทุกคนก็ยังมีอยู่นะคะก็ถ้าใครชอบสายแบบฮันนี่นะคะไปตักแล้วสั่งมะนาวมาบีบก็คือดีเลยอันนี้ก็จะเป็นเขาให้เปิดขนมปังให้ดูนะจะเป็นไวท์กับเป็นแบบโฮลวีตนะคะแล้วก็ใส่เครื่องได้เนาะส่วน selection เนี่ยเดี๋ยวมาดูซิว่ามีกลูเตนไหมนะคะทุกคนมีช็อกโกแลตครัวซองนะคะอันนี้เฮ้ยแบ็คเคอร์แลนเดนนี่คือแบบทำยังไงดีกล้องซูมกูซูมสิคะน่าทานมากค่ะน่าทานมากอ่ะพีท
แล้วก็อันนี้เป็นคล้ายแอปเปิลพายนะคะอันนี้ก็ดีมานี่แหละมามีอะไรบ้างมีเบรดธรรมดานะคะมีไอออริกาโนเบรดเมื่อกี้เขาแนะนำนะมัลติเกรนก็ดีแล้วก็มาส่วนของโดนัทแล้วค่ะมีอะไรอีกโอลิฟออยล์โดโอ้โหน่าทานทุกอย่างเลยนี่นะคะเจอแล้วกลูเตนฟรีนะคะก็จะเป็นเซเลคชั่นของกลูเตนฟรีก็ถ้าใครแพ้แป้งเนี่ยก็สามารถมาเอาที่นี่ได้เหมือนกันนะคะก็จบแล้วเลเยอร์ก็สวยงามเลือกนั่งตรงไหนก็ได้นะคะเป็นฟรีซีทนะคะก็เดี๋ยวขอตัวไปทานเบรคฟาสต์ก่อนนะคะเดี๋ยววันนี้พารีวิวรอบเกาะแล้วเพราะวันนี้เต็มที่แล้วพักผ่อนมาตามมาค่ะตรงข้ามมาก็จะเป็นมาดีวารุรีสอร์ทนะคะจริงๆมาดีเนี่ยแปลว่าเรนะคะไม่ว่าจะเป็นอีเกอร์เลแซนเลก็คือเป็นมาดีทั้งหมดในภาษาดีเวฮีนะคะทุกคนตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นซิลรีสอร์ทแอนด์เทปัญญากินะคะก็คือซิลในที่นี้ก็คืออารมณ์ประมาณแบบเส้นทางสายใหม่ทุกคนก็คือเอเชียนบรรจบกับยุโรเปียนนะคะก็จะมีหมดเลยตั้งแต่เป็นแบบผัดไทยนาซีโกเล้งต่างๆนะคะแล้วก็มีเทปัญญากิด้วยนะคะห้องนี้เนี่ยต้องรีเซิร์ฟเท่านั้นนะคะเปิดลันช์แล้วก็ดินเนอร์นะคะก็ตอนนี้มีเชฟคนไทยอยู่อนาคตไม่แน่นะคะแต่ว่าทั้งนี้นั้นเนี่ยเขาบอกว่าเชฟจะเทรนพนักงานนะคะให้ได้รสมือที่เหมือนกันถัดมานะคะก่อนถึงทูดี้บาร์นะคะก็จะเป็นเมนพูลนะคะเมนพูลเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะทุกคนแต่ว่าความสวยงามของที่เนี่ยก็ยังสวยอยู่นะคะอันนี้มีแขกกำลังแบบสวดมนต์อยู่นะคะกลางแดดนะคะสวยมากๆเลยถ้าใครมาก็สามารถที่จะแบบมารีแลกซ์นะคะมารับพลังงานดีมา positive energy นะคะมันนี้มินิเฟสกันเข้าไปนะคะให้ได้พลังงานและ energy ที่ดีๆกลับเข้ามาสระว่ายน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่บาร์เมนบาร์นะคะหรือว่าทูดี้บาร์กันนะคะตามมาเลยค่ะที่ทูดี้บาร์นะคะนอกจากว่ามันเป็นหาดทรายที่ยื่นออกไปแล้วนะทุกคนซ้ายขวาเนี่ยยังเห็นวิวซันไลท์แล้วก็ซันเซ็ตเลยนะคะคือได้ทั้ง2มุมเลยสวยมากๆนะคะที่เราเห็นตรงนี้มันจะเป็นหาดทรายที่เราสามารถมาจัดอีเวนต์จัดเวดดิ้งนะคะจัด private beach dinner ทำแซนเขาเรียกอะไรดินเนอร์แซนที่มันจะแบบทำออกมาเป็นโซฟาอย่างเงี้ยก็ทำได้นะคะก็คือ space เนี่ยถึงเกาะเขาไม่ใหญ่นะคะแต่ก็เขามีความหลากหลายในการที่จะจัด activity ได้เยอะมากๆเลยค่ะวิวที่ได้ตรงเนี้ยทุกคนพาวิเลียนตรงนู้นนะคะก็เอาไว้จัด private beach dinner ได้ในวันที่อากาศดีนะเพราะมันต้องนั่งเรือออกไปส่วนที่เห็นตรงนี้ค่ะทั้งหมดเนี่ยเป็นรีฟเป็นเฮาส์รีฟที่สวยมากวิลิกันดูเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเต่านะคะน้องเต่าจะเยอะมากๆเลยก็ถ้าใครชอบเต่าเนี่ยมาที่นี่ก็อาจจะชอบก็ได้เพราะว่าเวลาสน็อกก็เจอน้องและชาร์กเชิร์กนี่เจอแน่นอนอยู่แล้วข้างหลังก็คือที่เราไปเบรคฟาสต์มาเมื่อเช้านะคะแล้วก็สระว่ายน้ำเมนพูลสวยงามตอนนี้มันเขาเรียกต้นไม้อะค่ะมันยังเตี้ยอยู่แต่ว่าถ้าต้นไม้มันสูงอะทุกคนจะไม่เห็นโยคะพาวิเลียนนี้เลยนะทุกคนมันแอบอยู่ด้านหลังของโดนเวลลี่เรสตอรองนะคะก็คือเดินอ้อมมานะคะมาเองก็ได้ถ้าใครมีโยคะแมทอยู่แล้วนะคะก็คือสามารถมาได้เลยแต่ว่าถ้าแขกที่เป็นall inclusive อะค่ะ AP ก็จะมีเซสชั่นโยคะซันไรส์ให้อยู่แล้วนะคะก็สามารถมาจอยได้ข้อดีคือพาวิเลียนเนี่ยค่ะเวลาขึ้นมาทุกคนมันจะได้วิวที่มันสูงขึ้นมาประมาณสักเมตร20อะค่ะมันก็คือมันจะโอเวอร์เทควิวแบบนี้แล้วเวลาซันไลท์ฝั่งนี้เป็นซันไรส์นะทุกคนมันก็จะชิลมันจะได้พลังงานให้ขนลุกเลยเนี่ยมาหมอดีแล้วต้องมาจูนพลังงานต่อโกโก้ค่ะตอนนี้ถึงอยู่ที่สปานะคะหรือว่าฮีแมนสปานะคะเป็นเขาคาร์มแอนด์พีซฟูลของมอดีเวียนนะคะตรงนี้ทรีทเมนต์รูมยังเหมือนเดิมนะคะคือมี4ห้องที่เป็นคัพเปิลหมดเลยแล้วก็มี1ซาลอนนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันเขามีทัชชิ่งนิดหน่อยเปลี่ยนไม้นะคะแต่ว่าจริงๆเลยเอาก็เหมือนเดิมแล้วก็ตามมาเลยค่ะวาร์ปเข้ามาดูในห้องสปากันนะคะนอกจากเย็นแล้ว ก็เป็นห้องเดิมนะคะเลยเอาไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะก็จะเป็นแบบเป็น2เบสเป็นคัพเปิลรูมสปาแบบนี้นะคะข้างนอกเนี่ยก็จะมีตัวบาร์ทับนะคะตรงเนี้ยสปาจะได้วิวแล้วก็ได้ปลาที่เยอะนะคะตอนเช้าเนี่ยจะมีปลาเยอะมากแล้วก็แช่บาร์ทับไปแบบนี้แล้วก็เทควิวนะคะถ้าใครอยากได้มุมนี้ก็อาจจะต้องจองห้องสปานะคะเพื่อมาทำทรีทเมนต์แบบนี้หรือจอง7คืนขึ้นไปค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะได้60 minutes นะคะ60 นาทีสปาค่ะก็ลองดูคนไทยมาไม่ถึงหรอกแต่ว่ายังไงก็มาลองใช้บริการกันได้ค่ะเพราะว่าสปาที่นี่ราคาย่อมเยาอยู่แล้วด้วยถัดมาจากสปานะคะก็จะเป็น V Fitness นะคะเซ็นเตอร์เขารีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยนะทุกคน Equipment นี่คือ fully equipped มากแล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยโมเดิร์น2024มากๆเลยเดี๋ยวตามเข้ามาดูกันแนะนำว่าถ้าใครจะมาฟิตเนสให้ถอดรองเท้าไปถึงถือรองเท้ามานะคะเพราะว่าเวลาเราเดินมามันจะมีทรายเพราะฉะนั้นกว่าจะมาเปลี่ยนมาเคาะอะไรตรงเนี้ยข้างในเขาจะมีเทรนเนอร์ที่เขาจะคอยแบบค
าะซ้ายก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกเราเอามาเปลี่ยนที่นี่น่าจะดีกว่านะคะอย่างที่บอกนะคะใหม่มากแล้วก็มีโหมดขาแขนคือเล่นได้ full body เลยทุกคนมีตัว X Cross ด้วยนะคะมีตัวคือมีทุกอย่างที่คือเราไม่เข้าฟิตเนสเนี่ยเราก็จะทำไม่ได้นะคะมีทุกอย่างแล้วกันเอาเป็นว่าถ้าเป็นสายฟิตเนสเนี่ยที่เนี่ยจัดเต็มมีครบตรงนี้นะคะข้างหลังของถิงเนี่ยก็จะเป็นสนามใหม่นะทุกคนเป็นเพลย์กราวด์ใหม่เพราะว่ายุโรปฮิตมากก็จะเป็นพาโดเทนนิสนะคะกับพิกโก้นะคะ2ตัวเนี้ยถ้าเป็นแขก AIP นะคะสามารถall inclusive นะสามารถไปยืมอุปกรณ์มาเล่นได้ฟรีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นฮาร์ฟบอร์ดกับฟูลบอร์ดอันนี้มีค่าใช้จ่ายนะคะที่นี่ไม่มีเทนนิสนะตอนนี้กลายเป็นตัวนี้แล้วที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนี้นะทุกคนเป็น day use room นะคะก็คือถ้าสมมุติเราเลทเช็คเอาท์นู่นนี่นั่นเนี่ยเราสามารถมาเรนทัลห้องตรงนี้ได้นะคะขายเป็น per hour นะแต่ว่ามันยังไม่เรียบร้อยดีเขายังไม่ให้ดูนะคะแต่ว่าถ้าไม่อยากเสียเงินห้องตรงกลางค่ะจะเป็น common area ที่เราสามารถมีแอร์ไปใช้ไปดื่มน้ำไปแล้ววางรอได้นะคะตรงนี้ก็ใช้ได้แต่เราคนไทยเราไปบาร์สั่งเครื่องดื่มชิวๆดีกว่านะคะไปทุกคนข้างหลังบางทีก็ยังเป็นโอเชียนจากุซี่วิลล่าอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งของที่เป็นบีชนะคะอันนี้เป็นบีชวิลล่าที่สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะก็คือเป็นห้องที่รับเด็กนะคะก็จะเป็น2 adult 1 ชายนะคะหรือว่า case by case เป็น2 adult 2 ชายได้อันนี้เป็น on request เท่านั้นเนาะอย่างที่เห็นตรงนี้นะหาดจะสวยมากแล้วก็อย่างที่บอก baby shark เยอะมากทุกคนแล้วก็เข้ามานะคะก็มี day bed มีแบบที่ให้นั่งชิลๆนะคะเป็นไทป์เริ่มต้นที่ดีมากๆส่วนข้างในเนี่ยด้วยความที่เขาสร้างใหม่ทั้งหมดนะคะก็คือใหม่มันก็ดีอ่ะทุกคนมันก็ดูดีมันก็สบายๆชิลๆตามมาเลยมีโซฟาเบดซึ่งสามารถคอนเวิร์ตได้หรือจะขอเป็น request bed แบบเป็นบังเบดขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ใช่บังเบดสิเป็น roll up bed นะคะก็คือสามารถขอได้เนาะตัวเป็น master ของทุกอย่างมีเหมือนกันหมดนะคะเป็น all inclusive กระเป๋าอะไรมีครบนะคะไลฟ์แจ็คเก็ตให้ไปเอาที่ไดฟ์เซ็นเตอร์นะคะรวมแต่ว่าเขาจะขอวัดไซส์นิดนึงนะคะตามเข้ามาในห้องน้ำนะคะก็จะเป็นแบบชาวเวอร์นะคะเป็นเรนชาวเวอร์แล้วก็มีอ่างจากุซี่ด้วยนะทุกคนแบบนี้แล้วก็สามารถอาบแดดได้นะคะเป็นเดย์เบแบบนี้ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่คอมแพคอะแต่ถามว่าถ้ามาอยู่ลองสเตย์อะค่ะ 7-8 คืนอะมาสกูบ้านะคะพาเด็กมาเล่นแบบเนื้อช้างมาสเตย์เคชั่นที่เนี่ยเหมาะมากนะคะข้อดีของการรีโนเวททุกคนคือทุกห้องมีขายชำระแล้วประทับใจเพราะเมื่อก่อนวิธีการดูไม่มีนะคะตอนนี้มีครบทุกห้องเขาแอดให้ทุกห้องแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะจองมาได้เลยค่ะทุกคนตรงนี้นะคะก่อนจะเดินเข้าโอเชียนจากุซี่วิลล่าเนี่ยมันจะเป็นแบบตรงนี้เป็นยิมนะแต่ใต้ท้องยิมเนี่ยอารมณ์ประมาณ School of Trip เลยนะแบ็กทริปชาร์กนะคะเยอะมาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10กว่าตัวทุกคนก็คือถ้าใครแบบว่าอยากเจอช้างเยอะๆนะคะมีเด็กมีผู้ใหญ่ที่ชอบเนี่ยแล้วไม่อยากลงน้ำก็มาดูตรงนี้ได้นะทุกคนมันฟินมากน้องเยอะมากนะคะจริงๆมันอาจจะล่มด้วยแหละเขาก็เลยมากันทุกคนถัดจากสปามานิดเดียวนะคะตรงนี้จะเป็นวิงที่เป็นโอเชียนจากุซี่วิลล่านะคะมีหมด10หลังนะคะตรงนี้จริงๆตรงนี้เป็นถ้าใครเคยมาบริการดูมันเป็นสตรัคเจอร์เดิมแต่ว่าเขาจะแอดแล้วก็แอดนิดหน่อยแล้วก็เปลี่ยนเด็กเปลี่ยนไม้นะคะก็สวยเหมือนกันเดี๋ยวตามเข้ามาดูกันค่ะว้าบกันนะคะมาดูห้องโอเชียนจากุซี่วิลล่ากันค่ะตัวนี้เนี่ยจริงๆอย่างที่บอกมันเป็นเลเยอร์เดิมนะทุกคนตรงนี้เข้ามาก็เป็นมินิบาร์นะคะอออินคลูซีฟเราไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่ามันรวมหมดยกเว้นตัวแชมเปญอย่างเดียวตรงเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกับเป็นเดรสซิ่งนะคะแล้วก็จริงๆจะต้องมีไลฟ์แจ็คเก็ตแต่เรายังไม่เห็นนะคะแต่ว่ามีครบมีเซฟนะคะปกติไลฟ์แจ็คเก็ตจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีสลิปเปอร์นะคะมีแบบเอาท์ดอร์แล้วก็อินดอร์ให้แบบนี้ค่ะแล้วก็มีตัวไลฟ์แจ็คเก็ตนี้เป็น emergency ใช้ไม่ได้นะทุกคนที่เนี่ยเขาจะเป็นไลฟ์แจ็คเก็ตแบบไลฟ์แจ็คเก็ตจริงๆนะคะไฮไลท์ของห้องนี้เหมือนเดิมก็คือตัวอ่างจากุซี่นะคะที่สามารถเทควิวออกไปข้างนอกได้แบบนี้ทุกคนก็คือเรานอนแช่เปิดบับเบิ้ลนะคะจิบแชมเปญแล้วก็เทควิวออกไปแบบนี้ค่ะนี่สวยมากเพราะว่าตรงนี้ข้างหน้าหลังบังเกอร์ทุกคนมันคือ House Reef ที่เป็น one of the best House Reef ของวิลิกันดูแล้วนะคะมาต่อที่ Master Bedมานะคะตรงนี้ก็จะเป็น Master Bed นะคะที่ห้องนี้เนี่ยพักได้นะคะ2ผู้ใหญ่1เด็กหรือว่า3ผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าต้องอายุ12ปีขึ้นไปนะทุกคนตอนนี้ที่วิลิกันดูถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะตรงนี้สามารถ convert ได้ใส่เตียงเสริมได้ออกมานี่สวยงามนะคะก็ยังเป็นเลเยอร์เดิมวิลิกันดูที่เรารู้จักกันอยู่นะคะก็ยังไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะไม่ได้ดูตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่าได้ความสวยงามเหมือนกันได้ all inclusive ที่คุ้มค่าได้ house reef ที่ดีแบบนี้นะคะสวยมากทุกคนคลิปเสียงหายนะคะเนื่องจาก
อาจจะแบตหมดนะคะช่วงที่ถ่ายลืมเช็คนะคะขออภัยยังไงถิงขอเป็นการบรรยายแทนแล้วกันนะคะตอนนี้นะคะก็คือเราจะอยู่กันที่ห้อง Sunset Ocean Villa นะคะห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องวิลิกันดูห้องเดิมแต่ว่ามีการรีโนเวทนะคะเพิ่มเติมเนี่ยจะพาไปดูตรงมินิบาร์นะคะเหมือนเดิมทุกอย่างเลย walk in เนี่ยก็คือเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ตัวมินิบาร์ก็จะมีบินให้เราเซ็นปกติเลยพอเดินผัดเข้ามานะคะก็จะเป็นตัว Master Bed ซึ่งทุกอย่าง layout exactly เหมือนเดิมเลยค่ะที่เห็นก็คือตรงหน้าต่างเนี่ยค่ะเขาจะน็อกออกไปนะคะให้มันมีประตูให้มันเป็นเหมือนแบบประตูเดินออกไปได้ซึ่งสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็มีนอกจากว่าจะเป็นตัวตะข่ายแล้วนะคะก็มีตัวอ่างจากุซี่ด้วยก็คือแล้ววิวที่ได้ทุกคนมันแบบมันปังมากนะคะวิวสั่งซันเซ็ตก็คือจะสวยน้ำแบบเป็นลากูนแบบออกไปแบบสวยงามนะคะก็จะเห็นรีฟอยู่ตรงนี้นะคะที่เป็นแบบรีฟที่เราสามารถว่ายออกไปได้นะคะแต่ไฮไลท์จริงๆอ่ะทุกคนมันคือตรงนี้ค่ะตรงนี้มันคือนี่ตัวตะข่ายฮัมม็อกของเรานะคะก็คือยังสวยงามนะคะเหมือนเดิมอันนี้เพิ่มขึ้นมานะห้องเดิมไม่มีนะทุกคนแล้วก็ที่เห็นข้างหลังของหินตรงนี้นะคะก็จะเป็นในตัวของอ่างนะคะอ่างเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะคะก็ให้เราสามารถแช่น้ำนะคะแล้วก็ดูวิวตัวทะเลมอลดีฟไปได้แบบนี้ค่ะแล้วก็ที่เห็นตรงนี้นะคะไม่ได้เป็นตัวระแนงเดียวนะทุกคนมันจะมีชาวเวอร์นะคะที่เราสามารถจะเป็น outdoor shower อาบน้ำได้นะคะแล้วก็มองออกไปเห็นวิวแบบนี้ค่ะอย่างที่เราบอกกันก็คือตรงกำแพงอะค่ะเขาก็จะน็อกออกไปนะคะก็ให้เราสามารถเดินเข้ามาที่ห้องน้ำได้แบบนี้ค่ะก็จะเป็นครบรูปนะคะส่วนเปียกส่วนแห้งก็เป็นการรีวิวห้อง Sunset Ocean Villa ค่ะเดี๋ยวตามต่อไปดูที่ห้องอื่นกันข้างหลังของถิงตรงนี้นะคะก็คือตอนนี้เรายืนอยู่ที่เจ็ตซี่นะคะที่ข้างหลังเป็นตัว Sunset Ocean Villa นะคะแล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงนะคะเราก็จะเห็นตัว Sunset Ocean Pool Villa นะคะก็คือจะเห็นตัดกันแบบนี้เลยใช่ไหมทุกคนแล้วถัดไปอีกนิดนึงนะคะก็จะเป็นห้องอาหารใหม่นะคะราฮูนะคะก็คืออยู่ตรงนี้เลยเป็นแชมเปี้ยนพาวิลเลียนนะคะก็คืออยู่ตรงเนี้ยคือเด็กเนี่ยเราสามารถถ่ายแล้วเห็นทุกอย่างได้เลยคือมันสวยมากค่ะทุกคนแบบไม่อยากให้พลาดตรงจุดนี้เลยจริงๆนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูห้อง Ocean Villa กันนะยังไงก็ตามมาก่อนเลยนะบ๊ายบายทุกคนตอนนี้นะคะถิงอยู่ที่ห้องอาหารราวูนะคะก็คือห้องอาหารโซนใหม่นะคะของที่วิลิกันดูซึ่งอยู่ติดกับตรงโซนที่ออกไปตรงโอเชียนแบบนี้เลยค่ะราวูนะคะแปลว่าเวฟนะคะในภาษาติเบฮีนะคะก็คือภาษามอลดิเวียนที่นี่นะคะจะมีห้องอาหารมีบาร์นะคะแล้วก็มีแชมเปญพาวิลเลียนด้วยซึ่งแชมเปญพาวิลเลียนเนี่ยก็คือซันเซ็ตสวยมากๆทุกคนเปิดเฉพาะตอนเย็นอาหารที่นี่นะคะเสิร์ฟเป็นเทิร์ฟนะคะเป็นแบบฟิวชั่นนะคะก็คือมีทั้งมีดมีทั้งฟิชนะคะแล้วก็บาร์เนี่ยก็มันอยู่แล้วนะคะเราก็สามารถดื่มได้เนาะเดี๋ยวเราไปตามเข้ามาดูข้างในกันเลยค่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในห้องอาหารราวูกันแล้วนะคะตัวเนี้ยอย่างที่บอกเปิดเฉพาะตอนกลางคืนนะคะณปัจจุบันเนาะก็คือจะมี sitting area นะคะมี indoor outdoor นะคะแล้วก็เป็น open area หมดเลยตรงกระจกที่เราเห็นเนี่ยค่ะสามารถที่จะเปิดได้หมดเลยนะคะก็คือมันเป็นระบบใหม่เนาะก็คือเปิดฟึบไปนะคะก็จะเป็นแบบ open air เลยแล้วก็ถ้าจะเปิดแอร์เนี่ยก็แค่ตีนองเขาดึงออกมานะคะก็จะเป็นกระจกล้อมแบบนี้ค่ะบรรยากาศดีมากๆทุกคนตรงนี้นะคะเข้ามาถึงก็เจอแชมเปญพาวิลเลียนเลยทุกคนมันสวยมากค่ะดูสีน้ำที่มันตัดกันสิตรงนี้นะคะก็คือมีแฮมม็อกด้วยนะถ้าใครแบบไม่ได้อยู่ในห้องที่แบบมีแฮมม็อกก็สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะเป็นอีกหนึ่งเช็คอินนะคะที่วิวดีมากๆแล้วก็สีน้ำที่ได้เนี่ยมันตัดกันแบบนี้เลยทุกคนมันสวยมากนะคะแต่อย่างที่บอกคืออันนี้มันเปิดเฉพาะตอนเย็นก็ถ้ามาตอนเช้าก็ถ่ายรูปได้นะคะตอนเย็นก็ถ่ายได้เหมือนกันส่วนทุกคนตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Ocean Pool Villa นะของที่วิลิกันดูอันนี้เป็น one bedroom นะคะเข้ามานะคะก็จะได้พื้นกระจกแบบนี้เลยทุกคนมันดีมากดีสุดๆใหญ่มากด้วยนะคะแล้วก็ถัดมาเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูห้องน้ำนะแต่มาดูไฮไลท์ของที่วิลิกันดูกันก่อนก็คือ all inclusive ทุกคนที่เห็นตรงนี้ถิงเอาออกมาวางให้นะคะก็จะมีเรดมีบาคาร์ดี้นะคะมีจินมีสเมอร์นอฟพวกเนี้ย
เติมวันละครั้งนะคะก็คือกินจุกๆไปเลยมีโปรเซโกมีโรเซ่นะคะแล้วก็มีเรดไวน์ไวท์ไวน์ตัวเดียวที่ไม่รวมอยู่ในแพ็กเกจ all inclusive ก็คือตัวแชมเปญนะคะก็ปกติเนี่ยถ้าเป็น all inclusive เขาจะมีแชมเปญเวลคัมให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะก็ไปกินตัวที่มันแบบใส่อยู่ในไอซ์บักเก็ตอะทุกคนอันนี้ก็คือละไว้ไม่กินเสียตังค์มีอะไรอีกก็ข้างในนะคะก็จะมีพวกข้างล่างก็จะเป็นพวกซอฟต์ดริงก์ต่างๆนะคะมีพวกสปาร์คลิ่งมีเบียร์นะคะมีน้ำผลไม้อันนี้ก็รวมให้ทั้งหมดนะคะในแพ็กเกจ all inclusive ของที่วิลิกันดูคุ้มมากอะทุกคนคุ้มมากของที่นี่นะที่เนี่ยพักได้มากสุดนะคะเป็น3ผู้ใหญ่นะคะก็คือน้องที่จะมาพักเนี่ยต้องอายุ12 ปีขึ้นไปนะคะปัจจุบันที่ปี 2024 นะอนาคตเราไม่ดูอาจจะรับเด็กก็ได้ถ้ามีเตียงเสริมอะค่ะเขาก็จะมาคอนเวิร์ตตรงเนี้ยเป็นเตียงเสริมให้เราตอนกลางคืนเนาะออกมาก็คือในส่วนของสระว่ายน้ำนะคะที่นี่ถ้าเราเปิดประตูทิ้งไว้นะคะแอร์จะตัดนะคะทุกคนตอนนี้นะคะถึงยืนอยู่ที่โซนใหม่นะคะวิงใหม่ของที่วิลิกันดูนะคะมันจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะฝั่งนี้เป็นฝั่งซันเซ็ตแล้วก็ตรงนู้นเป็นฝั่งซันไรส์นะคะถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะไม่บรรจบกันนะทุกคนมันจะได้ความเป็น privacy ค่อนข้างมันคล้ายๆปีกนกอะทุกคนมันจะเป็นแบบปีกโอบแบบนี้นะคะสีน้ำมันบ้าบอมากเลยอะยังไงถ่ายกดโง่ๆยังไงก็สวยเอางี้ดีกว่ามันสวยมากจริงสระว่ายน้ำนะคะ 3.5 คูณ 5.5 นะคะก็ประมาณ30ตารางเมตรนะคะนี่ส่วนไม่ใช่ดิ15 ตารางเมตรขอโทษนี่แบบนี้สวยงามแล้วก็ได้วิวซันไรส์สวยๆมีปะการังสวยงามมีทางเดินลงบันไดลงไปนะคะแล้วก็ตีขาออกไปโอ้ยสวยงามมากอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่เนี่ยเขาจะมีประตูทางเข้า entrance 2 ทางก็คือจะมีที่เป็นเมื่อกี้เราเข้าปกติแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะซึ่งคล้ายๆเป็นแบบเวลาเราไป water sport ไป activity ไป diving อะไรเงี้ยเราสามารถตัวเปลี่ยนแล้วก็เดินเข้าประตูเนี้ยใช้คีย์การ์ดแตะเข้ามานะคะแล้วก็มาจุ่มอยู่ในห้องสระว่ายน้ำของเราได้นะคะจะได้ไม่ต้องเดินผ่านตัว master bed ของเราแบบนี้ค่ะตัดมาในส่วนของตัวห้องน้ำนะคะเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็น walk in closet ก่อนทุกคนก็จะมีตัวแบบเขาเรียกตู้นะคะซึ่งเราสามารถดึงอันนี้ลงมาได้นะเพื่อจะแขวนเสื้อผ้าแต่ว่าดึงระวังหน่อยนะเพราะว่ามันอาจจะกระเดิดได้แล้วก็รองเท้ามีสลิปเปอร์มีนะคะไอรอนบอร์ดมีนะคะเตารีดมีแล้วก็มีถุงผ้าที่เราสามารถเอากลับได้เป็นที่ระลึกนะคะแล้วก็มีลอนลี่แบ็กด้วยเซฟมีให้ค่ะอันนึงที่ไม่มีที่ห้องนี้ก็คือลายแจ็คเก็ตทุกคนแต่มันคอมพลีเมนทรีนะแต่ว่าต้องไปเอาที่ตัว water sport ค่ะเพื่อจะวัดไซส์อะไรอย่างนี้นะคะเป็นต้นแล้วก็ไดร์เป่าผมก็จะอยู่ด้านในแบบนี้ทุกคนแฮร์ไดเออร์อยู่ตรงนี้ถ้าหาไม่เจอก็ลองเปิดหาดูได้นะคะมันอาจจะแอบเพราะว่าที่นี่ตู้ค่อนข้างเยอะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ dressing area ค่ะก็มีกระจกมีไฟนะคะแล้วก็มาอันแพ็คกันตรงนี้ได้ในส่วนของห้องน้ำนะคะก็จะมีเป็น Kids and Her Bath แล้วก็มี amenity อยู่ตรงนี้นะคะสามารถเปิดได้มีครบมียาสีฟันนะคะก็มีพวกshaving kit amenity พวกเนี้ยมีหมดครบนะคะมีครบให้แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะด้วยความที่มันเป็น Water Villa เวลาเราเดินเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกอยู่กลางน้ำนู่นนี่แต่ว่าอาบน้ำเราอาจจะเคอะเขินนิดนึงเราก็สามารถกดให้ม่านมันลงมาแบบนี้ได้นะคะเพื่อได้ความเป็น privacy ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเวลาคนว่ายน้ำมาเห็นเราแก้ผ้าก็จะอยู่นิดนึงนะประมาณนี้ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวห้องน้ำและห้องน้ำที่เนี่ยอย่างที่บอกวิลิกันดัวค่ะเขาเปลี่ยนแล้วก็คือมีสายชำระทั้งหมดนะคะก็คือดีเลยคนไทยอยู่ไม่ได้นะขาดอันนี้จะขาดใจถัดมานะคะก็จะเป็นแบบ walk in เป็น rain shower แบบนี้ค่ะแล้วก็แบบเนี่ยมีทั้งแบบ rain shower แล้วก็มีแบบฝักบัวด้วยนะคะก็ถือเป็น layout ที่ดีไซส์125 ตารางเมตรนะคะถือว่ากำลังดีเลยทีเดียวทุกคนมาดูอีกห้องนึงนะคะก็คือเป็น higher category ขึ้นมานะคะเป็น sunset size ทุกคนเหมือนกันตอนแรกเข้าใจว่าเหมือนกันนะคะแต่จริงๆเข้ามาแอบมีกิมมิกนิดนึงคือฝั่งเนี้ยเป็นสีฟ้ามีพื้นกระจกเหมือนกันมีมินิบาร์เหมือนกันแต่เขาย้าย resting อะค่ะมาไว้ตรงนี้แล้วในขณะเดียวกันนะคะก็จะมี partition แบบนี้ขึ้นมาเพื่อแบ่ง privacy ของห้องน้ำนะคะกับตัวที่เป็นเตียงแต่ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือทราบาร์ทับทุกคนแล้วก็จะมีช่องแสงแบบนี้นะคะก็คือรับแสงลงมาแบบนี้แล้วเราก็ตีบับเบิ้ลแช่ไปแล้วก็เปิดพัดลมไม่ใช่เปิดพัดลมเปิดหน้าต่างแล้วลมแรงมากแบบนี้นะคะก็คือดีมากวินดี้สุดๆอย่างที่บอกธีมฝั่งนี้นะคะจะเป็นสีฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกหมอนเหมือนนะคะตัวแบบหัวเตียงก็จะเป็นสีฟ้านะคะก็เหมือนเคยเป็น2+1นะคะก็คือตรงนี้เขาจะคอนเวิร์ตเป็นเอ็กซ์ตร้าได้แบบนี้อีกอันนึงที่สังเกตได้ก็คือฝั่งซันเซ็ตอะค่ะสระเขาจะใหญ่กว่าก็คือสระเขาจะยาวกว่าขึ้นมาอีกเมตรหนึ่งนะคะเป็น 3.5 คูณ 6 เมตรนะคะแบบนี้
สวยงามมากแล้วก็ตรงนี้เป็นวิวซันเซ็ตสีน้ำที่ได้อะค่ะมันจะเป็นสีน้ำที่คนไทยชอบเพราะว่ามันมีความเป็นลากูนมากกว่านะคะกว่าจะไปถึงตัวที่มันเป็นแบบสีน้ำเข้มก็คือดีมากสวยงามมีบันไดลงแล้วก็มีทาง access เขาเรียกอะไรตัวเปียกเข้ามาตรงนี้เหมือนกันนะคะก็คือเหมือนกับตัวห้องที่เป็นตัว sunrise เลยอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะหรือว่าตัวเป็นเขาเรียกอะไร resting แล้วกันนะมี his and her bath ปกติเลยแล้วก็มีเมื่อกี้ตรงนี้เป็น walk in เนี่ยเหมือนเดิมปกตินะคะอย่างที่บอกมันจะมีความเป็นธีมสีฟ้านิดนึงนะคะ bath มีแล้วก็มี rain shower แบบนี้นะคะก็จะเปลี่ยนตัวไทยเนี่ยเป็นสีน้ำฟ้าๆอ่อนๆก็คือน่ารักมากเป็นพาสเทลนะคะห้องน้ำเหมือนเดิมทอยเลทนะคะก็มีสายฉีดสำรับปกติเลยมีแบบนี้ถามว่าห้องนี้สวยกว่าไหมก็มีความน่ารักอีกแบบนึงนะเพราะมันเป็นสีฟ้าที่มันตัดกับสีน้ำทะเลของมอลดีฟนะคะก็ถือว่าถ้าใครชอบซันเซ็ตเนี่ยก็แนะนำว่าจองมาก็ดีค่ะราคาต่างกันนิดเดียวอยากให้ทุกคนเห็นนะคะว่าห้องเนี่ยที่เป็น1 bedเนี่ย125หรือ130ตารางเมตรเนี่ยมันประมาณนึงแล้วทุกคนแต่2 bedroom ของที่เนี่ยอลังการไม่ธรรมดานะคะ350ตารางเมตรทุกคนดูไซส์ความใหญ่ของเขาสิมันใหญ่มากทุกคนจะถามว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นกล่องนะคะปกติวิลิกันดูหรือเครือ CCR เนี่ยเขาจะค่อนข้างเป็นคอนเซอร์เวทีฟนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่เลเยอร์มันเป็นกล่องเพราะว่าข้างบนเนี่ยที่เราเห็นนะมันเป็นโซลาร์แผงหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยอยู่ที่เฟส1นะคะก็เฟส2เนี่ยถ้าเป็น fully capacity เนี่ยเราสามารถที่จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์มารันทั้งเกาะได้เลยนะทุกคนที่ในห้องของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีทีวีซึ่งสามารถเปิดไปดูอินโฟเมชันตรงนี้ได้เผื่อใครรักโลกอยากจะดูเรื่องอินโฟเมชันพวกเนี้ยก็คือมันจะมีดีเทลบอกทั้งหมดเลยนะคะถ้าสนใจก็ดูในทีวีได้ค่ะทีวีเนี่ยจะเป็นสมาร์ททีวีแล้วบอกเราหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศแล้วก็อย่างโซล่าว่ามันใช้พลังงานยังไงแล้วก็ arrival departure bill ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยทุกคนแนะนำให้เปิดทีวีนะคะคนไทยไม่ชอบเปิดทีวีทาดาคือมาถึงห้องที่สุดของวิลิกันดูนะคะไฮไลท์แล้วนะคะก็คือ 2 bedroom นะคะ Sunset Ocean Pool Villa นะคะจริงๆมันเหมือนกันนะทุกคนมินิบาร์ก็คือเหมือนกันหมดเลยมีพื้นกระจกเหมือนกันแต่อย่างที่บอกฝั่ง Sunset อะค่ะมันจะมีความเป็นสีฟ้านิดนึงพอมีความเป็นสีฟ้าปุ๊บเนี่ยมันก็เลยดูลงตัวดูเข้ากันไปหมดเลยก็คือตรงนี้ก็เป็น His and Her Bath ปกติแหละแต่ว่าบาร์ทับอะค่ะมันโดนบิดนิดนึงแล้วก็มีช่องแสงลงมาแบบนี้ก็คือสวยมากแล้วก็เป็นเรนชาวเวอร์นะคะแล้วก็ทอยเลทก็มีสายชำระปกติเลยนะเหมือนตัวห้อง Sunset Ocean Pool Villa วิวที่ได้อะมันมีสเกลที่ค่อนข้างใหญ่กว่านะคะแล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะให้ดูก็คือตัว connecting room เหมือนทุกคนตรงเนี้ยมันจะเป็นคล้าย living area แต่สามารถที่จะ convert หรือใส่ extra bed ตรงเนี้ยได้นะคะก็คือใส่ได้มากสุด2เตียงเพราะว่าพอเป็น 2 bedroom อะค่ะ maximum occupancy เขาคือ6 adult นะคะก็คือ master 2แล้วก็ตรงเนี้ย2จะไม่อยากจะใส่เตียงเสริมก็ได้หรือใส่เตียงเสริมก็ได้นะคะแบบนี้แล้วก็เดินทะลุมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเหมือนกันเลยนะคะก็จะเป็นบัธทับเหมือนกันแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะทอยเลทเหมือนกันนะคะแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเตียงกันบ้างนะคะเตียงนะคะก็คือจะทำไมมีลายแจ็คเก็ตอยู่ตรงนี้เป็นสีฟ้านะคะเป็นโทนสีฟ้าทั้งหมดแบบนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูตัวมาสเตอร์เบดกันนะคะก็คือเข้ามาได้เลยอย่างที่บอกเป็นโทนสีฟ้าแล้วกันนะมันก็จะมีความแบบเป็นสีมันค่อนข้างละมุนกว่าแล้วมันก็เหมาะกับเขาเรียกไงมันล้อไปกับตัวทะเลของมอลดีฟด้วยนะคะอย่างที่บอกตรงนี้เป็นมาสเตอร์2แล้วแต่ถ้าเราไม่อยากจะไปใส่เตียงเสริมตรงนั้นนะคะสามารถใส่เตียงเสริมตรงนี้ได้ก็คือไม่ใส่เตียงเสริมหรอกเป็นโซฟาเบสแล้วกันสำหรับคนตัวเล็กแล้วกันนะคนตัวเล็กโอ้ยลมแรงมากสระว่ายน้ำนะคะก็คือฝั่งซันเซ็ตเนี่ยจะใหญ่กว่าฝั่งซันไรส์นิดนึงนะคะอย่างที่บอกแล้ววิวที่ได้กับสีน้ำที่ได้มันก็จะเป็นสีตะโกนแบบนี้นะสวยตะโกนนะคะคือสวยมากแบบนี้แล้วก็มีทางลงแบบนี้ก็เหมือนกันนะคะเลเยอร์คล้ายๆกันทั้งหมดนะคะแต่ว่าพอเขาทำใหม่มันก็ดีแหละอะไรใหม่ๆมันก็สวยนะคะก็ถ้าใครสนใจนะคะโปรโมชั่นก็คือทักน้องเซลมาได้นะคะแล้วก็เป็นการรีวิวห้องนะคะที่จบกันไปแล้วนะคะที่วิลิกันดูนะคะห้องทุกไทป์ที่เรารีวิวมาใครดูถึงตรงนี้นะคะยังไม่กดไลค์กด subscribe กดติดตาม Maldives Expert นะกดเดี๋ยวนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆนะคะอย่าลืม assign Maldives Expert นะคะ MALDIVES มี S ด้วยนะแล้วก็ Expert มี S นะคะเพราะเรามี Expert หลายท่านนะคะก็คือ EXPERTS นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างล่างให้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูห้องอาหารต่อ Water Sport อีกนะสปาตามมานี่ค่ะคือ
Sandbank นะคะที่สามารถดู Sunrise แล้วก็ Sunset ใน Sandbank เดียวกันได้นะคะสวยมากสวยแบบสวยๆนะคะแล้วก็ถ้าใครมีกล้อง360เนี่ยก็สามารถขึ้นกล้องตรงนี้ได้นะคะแพลตฟอร์มไกลสุดอย่างที่บอกนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของแบบเราสามารถลงจากตรงนั้นแล้วก็ว่ายน้ำ snorkeling ไปได้นะคะก็คือจะเมื่อวานเราเจอ Eagle Ray นะคะเป็นฝูงเลยฝูงใหญ่มากนะคะประมาณ 8-9 ตัว3ฝูงนะทุกคนตัวใหญ่มากแบบประทับใจมากที่บริการดูเนี่ยนอกจากจะเป็น all inclusive ที่ดีแล้วเนี่ยห้องสวยแล้วบริการดีแล้วเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น hidden gem แล้วกันนะคะเป็นแบบเพชรในตมที่ถ้าใครชอบแบบความเป็นโมดิเวียนสีน้ำแบบนี้ทุกคนมันต้องที่วิลิกันดูเท่านั้นอะเราก็ได้หาดด้วยที่มองซันเซ็ตกับซันไรส์ได้นะคะแล้วไหนจะห้องอีกอาหารเนี่ยคือไม่ต้องบอกเลยว่าแบบคุณภาพของอาหารนะมันดีมากทุกคนแล้วตัวดริงก์หรือว่าตัวเฮาส์ไวน์เองไม่ใช่ไวน์กล่องมันเป็นไวน์ที่แบบดีไวน์ดีโรเซ่ดีนะคะก็คือถ้าใครเป็นสายดื่มสายกินอยู่แล้วเราก็มองหารีสอร์ทที่ไม่ได้ราคาสูงมากแบบเป็นเชนนะคะตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ทุกคนมากเลยแล้วก็ดูสิไม่มีทุกคนเลยเป็นทะเลสวยๆแบบนี้ใครสนใจนะคะก็อย่าลืมทักมอดิเบสเปิดมาได้นะคะนี่นะคะข้างหลังของถิ่นก็คือ Water Sport นะคะที่ All Inclusive ของวิลิกันดูเนี่ยก็จะมีตัวคายักสีเหลืองๆนี่นะคะแล้วก็ตัวซับนะคะที่เป็น All Inclusive เนาะแล้วก็ถ้าใครเล่นคาตามารันเป็นนะคะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะแต่ว่าก็ใช้แรงงานเหมือนกันนะเจตสกีมีนะคะตัวอย่างที่บอกเวกบอร์ดมีฟันทูบมีไอ้พวกนี้จะเสียตังค์นะคะเพราะเขาต้องเอาเจตสกีออกลากเราไปพวกนี้ใช้น้ำมันนะคะอย่างเงี้ยก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะแต่ก็สามารถมาเช็คราคาที่ตัว Ocean Dive Center ตรงนี้ได้ค่ะDive Site ที่นี่มีเคฟมีถ้ำนะคะแล้วก็มีแบบเจอมากสุดก็คงจะเป็นพวกแบบอย่างEagle Ray นะคะแล้วก็มีถ้ำให้ดำแต่ว่าถ้าอยากเจอตัวใหญ่เนี่ยมันต้าไกลๆออกไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะมีเป็นคล้ายๆเป็น cleaning station นะคะก็จะเจอแบบมากสุดก็ 3-4 ตัวแต่ถ้าอยากไปแบบเวลชาร์กเลยเนี่ยก็คือต้องนั่งไปที่เซาท์อารีก็จะนั่งสปีดโบ๊ทไปประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะเป็นฟูลเดย์นะอันนั้นนะถ้าเป็นเวลชาร์กแต่ถามว่าโอกาสเจอไหมก็เจอเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันต้าจะเจอง่ายกว่าแค่นั้นเองอุปกรณ์ครบมากกำลังเดินไปถ่ายโดนเวลลี่ให้ทุกคนดูนะคะตามมาเลยมาดูมื้อเที่ยงกันนะคะทุกคนมื้อเที่ยงวันนี้นะคะตรง Dive Station แบบนี้นะก็จะเป็นตัว Live Fish นะคะมีเหมือนเดิมเหมือนคล้ายๆเมื่อวานเลยแต่ว่ามีเป็นตัวซาเต้เพิ่มขึ้นมานะคะมีแซลมอนทูน่ามีทูน่าหมักนะคะก็น่าทานมากรอข้าวเป็นข้าวบาสมาติไรซ์นะคะไวท์ฟิชสตูทุกคนแกงปลาขาวค่ะมีก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไก่สเตอร์ฟรายบีฟนะคะเป็นเนื้อผัดนะคะอย่างที่บอกว่าที่บริการดูเนี่ยถ้าใครชอบเนื้อนะคะที่นี่ตอบโจทย์มากค่ะอันนี้ก็ผัดธรรมดาโอเคอันนี้ก็จะเป็นพวกพิกเกิลกับพริกละอันนี้ข้ามเลยอันนี้น่าจะเป็นผัดผักดาวเคอรี่นะคะอันนี้ก็ปกติเนาะเป็นดาวแล้วก็มีโปเตโต้เคอรี่อันนี้จะเป็นโซนวีแกนแน่เลยแล้วก็มาชิคเก้นเคอรี่ค่ะนี่ขาดไม่ได้ก็เป็นสตีมไรซ์นะคะคนไทยเราต้องทานข้าวคือบางคนอาจจะไม่คุ้นจริงกับข้าวนี้แต่จริงๆเขาหอมแล้วก็นุ่มมากนะคะแล้วก็เวลาเคี้ยวมันจะหนึบๆนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นแลมเล็กทุกคนวันนี้มีแลมเล็กด้วยนะคะนี่แบบนี้ปิด5 ทุ่มนะคะดีมากๆผลไม้มารีวิวนะคะมารีวารูเมนูกันนะคะทุกคนเป็นอย่างที่บอกเป็นซิลค์ก็คือเป็นเส้นทางสายใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีตั้งแต่อิตาเลียนอินเดียเมดิเตอร์เรเนียนนะคะไชนีสไทยอะไรมีหมดเลยนะคะก็ที่เนี่ยจะเป็นเซตคอร์สนะคะก็คือจะเป็นสตาร์เตอร์เมนแล้วก็ของหวานเหมือนเดิมเนาะอย่างสตาร์เตอร์เนี่ยก็จะมีบีฟคาปาโชนะคะมีแบบโปเกโบมีต้มข่าไก่มีกุ้งเทมปุระนะคะแล้วก็มีซุปออฟเดอะเดย์นะคะส่วนอะไรที่มันเป็นดอกดาวทุกคนเห็นไหมเพราะว่าย้อนแสงมากเลยมันจะมีพวกแบบ lobster Modive lobster wagyu อย่างเงี้ยจะเสียตังค์นะคะก็อย่างเช่น Modive lobster เนี่ย14 เหรียญต่อ100 กรัมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครหยิบตัวใหญ่หน่อยสักโลนึงก็140 เหรียญอย่างนี้เป็นต้นนะ140 เหรียญก็4,000 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้อยู่ส่วนเมนนะคะก็จะมีตั้งแต่เอ็กแพนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอาหารอิตาลีนะคะคล้ายๆแบบ
ลาซานญ่าอย่างนี้เนาะมีนาซิโกเล้งมีแลมมีผัดไทยนะคะมีแซลมอนสเต็กพวกนี้ก็สั่งได้ของหวานก็จะมีแมงโก้สติ๊กกี้ไรซ์นะคะมีมัทฉะโมจิด้วยนะทุกคนก็สั่งละเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงเพราะว่าเขาคุยนักคุยหนานะคะว่าอร่อยต้องมาพิสูจน์ทุกคนอาหารมาแล้วนะคะ นี่ผัดไทยหน้าตาน่าทานมากเห็นไหมก็ไม่รู้อันนี้ก็น่าทานหอมมากเห็นไหมโอ้มีหมูสะเต๊ะด้วยดูสีเนื้อมันฉ่ำมากค่ะทุกคนน่าทานมากเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะครับทุกคนตอนนี้นะคะอยู่บนเรือแล้วนะคะกำลังจะไปตามล่าหาน้องโลมาที่วิลิกันดูกันนะคะวันนี้โชคดีมากปกติเขาไม่ใช้เรือนี้นะคะแต่วันนี้เป็นเรือยอชต์ก็เลยตื่นเต้นหนักกว่าเดิมนะคะแล้วก็วิวที่ได้คือสวยมากคือแบบมาดูกันว่าเจอน้องโลมากี่ตัวนะคะตามมาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะถิงกำลังอยู่บนทริปนะคะ Dolphin Cruise นะคะของที่วิลิกันดูนะคะก็คือได้วิวซันเซ็ตแบบนี้นะคะแล้วก็เป็น Open Water มาตามล่าหาน้องโลมากันนะคะมาดูว่าเราจะเจอกันไหมแต่ปกติที่วิลิกันดูเนี่ยโอกาสเจอประมาณ 8-90% เลยทุกคนวิวที่ได้ก็คือสวยมากๆถึงไม่เจอก็ไม่เป็นไรอะค่ะแต่ว่าค่อนข้างมั่นใจว่าจะเจอแล้วหรือเปล่าตรงนี้นะคะเป็นด้านในของเรือยอชต์ของที่วิลิกันดูนะคะเป็น3เบดรูมนะคะทุกคนก็คือสามารถแบบพักได้ทั้งหมดนะคะ6ท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กนะคะรวมกันให้ได้6นะคะก็มีที่ให้แนนนี่นอนด้วยแต่ว่าอาจจะเป็นแบบ converting นะคะตอนกลางคืนเท่านั้นค่ะก็สวยแล้วก็หรูหรามากถ้าใครสนใจก็คือทักมาได้เลยนะคะกลับมาแล้วนะคะทุกคนจาก Dolphin Cruise นะคะขอบอกว่าเจอน้องโลมาเยอะมากแล้วก็แบบกระโดดจัมปิ้งกันแบบว่าสุดยอดไปเลยนะคะก็ถือเป็นอีกหนึ่งทริปประทับใจนะคะของ Sunset Cruise ที่วิลิกันดูค่ะเดี๋ยวก็ไปดินเนอร์กันนะคะเดี๋ยววันนี้จะเป็นห้องอาหารดินเนอร์ไหนเดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะทุกคนตอนนี้ข้างหลังของถิงนะคะก็คือแชมเปญพาวิเลียนนะคะที่อยู่กับติดกับห้องอาหารราฮูนะคะก็คือเป็นห้องอาหารที่โอเวอร์ซันเซ็ตแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นห้องเนี้ยจริงๆอ่ะแชมเปญพาวิเลียนเราสามารถมาแบบสั่งแชมเปญนะคะแล้วก็แบบซันเซ็ตวิวแล้วตรงนี้มันมีตะข่ายนะทุกคนเป็นแฮมม็อกซึ่งถ้าใครพักห้องบีชวิลล่าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาใช้ฟัซิลิตี้หรือว่าถ่ายรูปตรงนี้ได้แล้วก็แบบเป็นวิวแบบวอเตอร์วิลล่าแบบนี้สวยงามค่ะตอนนี้เรามามันมืดไปแล้วไม่ทันแต่ว่าเนี่ยก็จะเห็นข้างหลังนะคะเป็นห้องอาหารราฮูที่แบบตั้งที่เนี่ยเสิร์ฟเป็นเซิร์ฟเป็นเทิร์ฟนะคะก็คือซีฟู้ดแอนด์มีทค่ะเป็นกริลแล้วก็จะเป็นเซตคอร์สนะคะถ้าใครมาแบบออลอินคลูซีฟไดอะเราเนี่ยก็คือสามารถพรีบุ๊กิ้งห้องนี้ได้นะคะจะเปิดเฉพาะดินเนอร์แล้วก็เป็นสตาร์เตอร์เมนแล้วก็ของหวานค่ะแบบนี้เดี๋ยวอาจจะมาอินเสิร์ตให้ดูนะว่าอาหารหน้าตาเป็นไงครับผมเริ่มต้นนะคะก็จะเป็นตัวสตาร์ทมูชแล้วกันนะเป็นแบบนี้ปึ๊บเป็นโปเตโต้นะคะเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเดี๋ยวเล็บก็ไม่มีประมาณนี้เห็นไหมได้อยู่ มาแล้วนะคะทุกคนสตาร์เตอร์ค่ะเป็นออนเนียนซุปทุกคนซีสแครอทน่าทานมากบีทรูทนะคะเป็นวีแกนดิชนะคะเป็นบีทรูทคาปาโชนะคะก็คือถ้าใครชอบก็คืออันนี้น่าจะตอบโจทย์เลยแหละลองออนเนียนซุปกันนะออนเนียนซุปดีบีทรูทจริงอ่ะบูชีสดีนี่ค่ะสแกลลอปนะคะเซียมาดีมากทุกคนเดี๋ยวจะชิมนะคะว่าดีไหมไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็กินได้หวานดีค่ะดีมากตัดอะไรสั่งถ้าไปทานเนื้อจานนี้สั่งค่ะเลิศมาแล้วนะทุกคนเมนค่ะบีฟ
เทนเดอร์ลอยมีเดียมน่าทานมากเดี๋ยวจะหั่นเนื้อให้ดูนะคะแล้วก็อีกอันนึงเป็นริซอตโต้ทุกคนริซอตโต้ก็คือดีมากกุ้งหอมมากนี่น่าทานมากไม่ใช่ชมพูขนาดนั้นดีค่ะคิดว่าดีมาลองริซอตโต้กันค่ะทุกคนเพราะมันอะเดนเต้ไหมดีแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะก็คือตัวเป็ดค่ะทุกคนดักคองซีนะคะน่าทานมากๆเลยมาค่ะลองเป็ดชิ้นใหญ่ไปไหมอ่ะหนังกรอบมากทรัฟเฟิลน่าจะหอมมากนะคะผ่านทุกอันทุกผ่านเลยทุกคนคิดว่าผ่านเพราะอาหารนี้นะคะชื่อว่าลาฮูนะคะก็คือผ่านเลยแบบแนะนำให้จองกันมาทานนะคะเพราะมันรวมอยู่ใน all inclusive อยู่แล้วค่ะเริ่มทุกคนเป็ดจานที่2ค่ะเพราะว่าอร่อยมากจานที่2รู้สึกมันชิ้นเล็กลงยังไง แต่มันอร่อยมากจริงๆคือหนังอะค่ะมันกรอบเหมือนอารมณ์หมูกรอบอะแล้วมันมีเลเยอร์ของหนังเป็ดอะค่ะมันเลยมีแบบความจุยซี่ของแบบเนื้อแล้วก็แบบเนื้อแดงมันดีมากเลยมันเป็นบีทรูทแต่ทุกคนดีมากแบบนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวบีทรูทนะคะมาถึงส่วนของหวานนะคะทุกคนสุดท้ายนะคะนี่ครีมบูเล่ค่ะทางคนนี้ไม่น่าหมดนะคะใหญ่เท่าหน้าดิฉันเลยค่ะเอาเป็นว่าเหมือนบุฟเฟ่ค่ะอันนี้ข้ามมาชิมครีมบูเล่กันดีกว่าเราต้องต้อแบบอิมิลี่ทุกคนเห็นแบบเห็นไหมนะว่ามันมีความเป็นวานิลาจุดๆอยู่ดีมากหวานมากต้องกินกับกาแฟแต่ดีมากค่ะเป็นการจบการรีวิวของที่ลาฮูนะคะห้องอาหารอย่างสวยงามแนะนำมาให้จองมาคุ้มมากๆจบกันไปแล้วนะคะทุกคนกับการรีวิวที่วิลิกันดูรีสอร์ทแห่งนี้นะคะก็คือพาไปดูครบหมดทุกห้องเลยนะห้องอาหารด้วยนะคะแล้วก็พวกบาร์ต่างๆด้วยนะคะก็เช่นเคยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ถิงแล้วก็ทีมงาน Maldives Expert ด้วยนะคะยังไงวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย